very careful Roddy ที่หลังจากนี้อย่าเราจะให้น้องๆเราจะมาสมัครอีกครั้งนะครับ One more time to say thank you for everybody road prepare yourself ให้คนแป๊บนะครับโอเคเริ่มจากความรู้ one two and three keep going Only on the road 55 PC Magazine Canada 13 PC up my view ลงเรือแล้วบรรยากาศที่รถของเราสามารถพบได้ถึง5ชนิดกันเลยทีเดียวนะฮะและในประเทศไทยเราก็สามารถพบได้ถึง13ชนิดกันเลยทีเดียวซึ่งมีนักคือน้องรถของเรานั่นเองครับขอบคุณวันนี้เกี่ยวกับท่านหนึ่งกินโว้ยเห็นไหมเลยน้องรถของเรานะเป็นน้องเป็นตัวเนื้อกลางตัวเมียนะเราจะไปถึงว่าต้องดวงตานั่นเองนะครับเป็นลักษณะดวงตาในเด็กครับแล้วผมเป็นสีขาวนั่นเองนะในลักษณะของรูปร่างกายคู่เราสังเกตได้ตรงดวงตาเช่นเดียวกันครับคือมีลักษณะไอ้ซาบะเออเราต้องให้เราในไว้ที่แสดงไว้สิเป็น1 2 and 3ทุกท่านอยู่ไหนเอ่ยอยู่ตรงกลางนะครับหมายเลข2นะครับ and then raise the die 1 2 and 3 meter number 2 and third 1 you see me one so tell me it's a city here everybody tell me the die at number 1 and number 2 I don't know are you ready let's go to the goที่สองนั่นเองนะตรงนี้จากได้ที่ชนะและที่สำคัญที่จะอินซิสเตอร์โอเคแล้วที่เราได้ที่หนึ่งนะปริมาณเราคืออะไร Mr.ยาให้เทียบไปหมากอ่ะส่งผัวได้กับร้านผัว กำลังขายดีไหมไม่ครับได้กี่ด้วย